เธอไปแจ้งเขาเพื่อขออุปการะน้องลิงเอามากี่ตัว เกือบ200 ตัวค่ะ ก็อาจจะอยู่มาตั้งหลายปีตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ มีหลายคนเคยตั้งคำถามว่าลิงบางขุนเทียนต้องอยู่บางขุนเทียนไหนที่อยู่ให้ลิง นั่งกันอยู่ริมถนนแล้วก็มีน้ำเน่ามีถังขยะในขณะที่หมาตายเหม็นเน่า คือสภาพที่เห็นมันเป็นแบบนั้นนะคะ แรกๆเธอเดินเข้าไปเธอไม่กลัวลิงกัดเหรอ หัวใจโบมันบอกว่าเราอยากช่วยเขาโบเชื่อว่าสัตว์เขารู้ว่าเรามาด้วยความรู้สึกแบบไหน เราไม่รู้หรอกตายไปแล้วเป็นยังไงหรือว่าชีวิตชาติหน้าเลยเป็นไง ชาตินี้วันนี้ทำให้ดีที่สุดหรือยังทำอะไรได้ก็ทำช่วยลิงช่วยสัตว์ช่วยคนในฐานะมนุษย์คนหนึ่งก็แค่ทำแค่นั้นเอง รายการทำดีได้ดีทุกวันพฤหัสบดีเวลา 22:50 น. ทางช่อง 7 HD